ในฉนวนกาซานะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้สิทธิ์วีโต้มาตลอดโดยพยายามจะใช้คำว่าจะต้องยุติการยิงเพียงแค่ชั่วคราวแต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีมติเห็นชอบพร้อมกับบรรดา14ชาติสมาชิกที่เหลือนะคะก็คือเรื่องของการลงมติในการที่จะให้มีการหยุดยิงทันทีรวมไปถึงมีการปล่อยตัวประกันชั่วคราวคือทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการงดออกเสียงแล้วก็ประเด็นเรื่องนี้ทำให้เลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติออกมาพูดทันทีว่ามติที่ได้มีการลงมติพร้อมกันนี้ควรจะนำไปปฏิบัติทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นความล้มเหลวนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจอภัยให้ได้หลายคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลินทาโทมัสกรีนฟิลด์เอกอัครทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติก็บอกเป้าหมายนี้มันสำคัญมากแต่มตินี้ไม่มีผลผูกพันและยังบอกด้วยว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับทุกๆอย่างในร่างถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการประณามฮามาสหรือแม้กระทั่งจางจุนเอกอัครทูตจีนประจำสหประชาชาติก็ออกมาแสดงความคิดเห็นวันนี้ประชาชนหลายล้านคนในฉนวนกาซายังคงติดลมในเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมตินี้ถ้ามีการบังคับใช้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยจะนำมาซึ่งความหวังที่หลายคนเฝ้ารอคอยขณะเดียวกันฟาฮานฮักรองโฆษกของสหประชาชาติบอกเช่นเดียวกันนะคะว่ามติต่างๆของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติคือกฎหมายระหว่างประเทศภายใต้ขอบเขตตรงนี้จึงมีผลผูกพันแบบเดียวกันกับกฎหมายระหว่างประเทศสอดคล้องกันกับที่ริชาร์ดมัสซูเอกอัครทูตของปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนและอาจจะนำไปสู่การปกป้องหลายชีวิตในพื้นที่แต่ถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ได้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาหลายคนก็มองว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ยังไม่ได้มีแผนหรือว่าการดำเนินการอื่นใดพอมีมติเรื่องนี้คือสหรัฐอเมริกางดออกเสียงแล้วก็มีมติเห็นชอบนะคะในการที่จะหยุดยิงทันทีทำให้ผู้นำของอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยออกมาโจมตีแล้วออกมาพูดว่าการที่สหรัฐอเมริกางดออกเสียงท่าทีต่างๆตรงนี้มันคือการล่าถอยจากจุดเดิมที่เกิดขึ้นและก็มีการยกเลิกการเดินทางสหรัฐอเมริกาทันทีค่ะครับในขณะที่ฝั่งของเคชานมูกัมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของสิงคโปร์ได้แถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมเปิดเผยว่าตัวเองนั้นไม่พอใจอย่างมากหลังจากที่สถานทูตอิสราเอลประจำสิงคโปร์ได้โพสต์ข้อความบน Facebook อย่างเป็นทางการมีเนื้อหาเปรียบเทียบอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในคัมภีร์อัลกุรอานโดยระบุข้อความว่าเนื้อหาในคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมีการเอ่ยชื่ออิสราเอล43 ครั้งขณะเดียวกันก็ไม่มีการเอ่ยอ้างถึงปาเลสไตน์แม้แต่ครั้งเดียวนอกจากนี้ยังระบุว่าหลักฐานทางโบราณคดีทุกชิ้นทั้งแผนที่เอกสารและเหรียญตราต่างๆล้วนเชื่อมโยงกับดินแดนของอิสราเอลกับชาวยิวเข้าด้วยกันในฐานะคนพื้นเมืองของดินแดนแห่งนี้ทางด้านเคชานมูกัมนั้นก็บอกว่าทันทีที่เห็นโพสต์ดังกล่าวเขาแจ้งให้กับกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์สั่งให้สถานทูตอิสราเอลลบข้อความดังกล่าวโดยทันทีซึ่งล่าสุดโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ถูกลบไปแล้วนะครับชานมูกัมนั้นก็ชี้เนี่ยนะครับว่าโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและอยากบ่อนทำลายความสงบเรียบร้อยและสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอย่างสงบสุขของสิงคโปร์และสิงคโปร์มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของชนกลุ่มใหญ่และชนกลุ่มน้อยทุกเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือมุสลิมการที่อิสราเอลโพสต์ข้อความแบบนี้สามารถจุดกระแสความขัดแย้งและอาจทำให้ชุมชนคนยิวที่สิงคโปร์นั้นตกอยู่ในเป้าของการโจมตีรัฐมนตรีมหาดไทยสิงคโปร์ยังตำหนิด้วยว่าการที่อิสราเอลหยิบยกเอาเนื้อหาทางศาสนามาเป็นประเด็นทางการเมืองเป็นเรื่องที่ผิดและโดยเฉพาะในสถานการณ์ขณะนี้ยิ่งไม่เหมาะสมนอกจากนี้เขายังเรียกร้องข้อความดังกล่าวว่าเป็นความพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์พร้อมแนะคนโพสต์คนเขียนให้กลับไปดูกฎระเบียบของสหประชาชาติและตั้งคำถามว่าการกระทำของอิสราเอลในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาตั้งอยู่บนกฎกติกาของสหประชาชาติหรือไม่ก่อนที่จะมาบิดเบือนประวัติศาสตร์ทั้งนี้ชานมูกัมย้ำว่ารัฐบาลสิงคโปร์ไม่ได้ต้องการแทรกแซงกิจการภายในของอิสราเอลในเรื่องความขัดแย้งกับปาเลสไตน์เพราะอิสราเอลเป็นรัฐที่มีอธิปไตยแต่ที่ต้องแทรกแซงเพราะข้อความที่โพสต์อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของสิงคโปร์นี่คือเด็ดขาดมากนะฮะคือเห็นไปโพสต์ข้อความเปรียบเทียบเนี่ยก็บอกว่าคือสถานทูตอิสราเอลพยายามที่จะบอกเนี่ยนะฮะว่าไอ้คือคนที่อยู่ในอิสราเอลคนที่อยู่ในเวสต์แบงก์คนที่อยู่ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นคนพื้นเมืองนะอิสราเอลเนี่ยคือเป็นเจ้าของแผ่นดินนะซึ่งทางด้านรัฐมนตรีมหาดไทยสิงคโปร์ก็บอกว่าให้ไปอ่านประวัติศาสตร์แล้วไปดูซิว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาคุณทำตามข้อกฎหมายของสหประชาชาติหรือไม่แล้วสั่งลบทั้งหมดนะครับ
จากความเคลื่อนไหวนะคะของอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงบริเวณฉนวนกาซาหรือว่าเขตเวสต์แบงก์เองก็ตามเนี่ยไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าบริเวณทะเลจีนใต้เนื่องจากว่าหน่วยยามฝั่งจีนเนี่ยมีการยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูงใส่เรือพลเรือนที่กำลังลำเลียงเสบียงทหารให้กับบริเวณสันดอนโทมัสที่ 2ก็ทำให้ลูกเรือบางรายได้รับบาดเจ็บนะคะนี่คือความตึงเครียดล่าสุดระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนทำให้กระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเรียกตัวแทนหรือว่าผู้แทนทางการทูตของจีนเข้าพบและบอกว่าการกระทำของจีนเนี่ยคือการแทรกแซงกิจกรรมตามกิจวัตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของฟิลิปปินส์และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจจำเพาะเป็นสิ่งที่ทางการฟิลิปปินส์เนี่ยรับไม่ได้มีการยื่นคำประท้วงไปทางการจีนอย่างเป็นทางการด้วยและบอกว่านี่คือการกระทำที่เป็นการละเมิดอธิปไตยและเขตอำนาจของฟิลิปปินส์เรียกร้องให้เรือจีนออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะคะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฟิลิปปินส์ระบุเพิ่มเติมว่าจีนควรจะต้องมีการพิสูจน์ความชอบธรรมกับการอ้างสิทธิ์เหนือทะเลหรือว่าเหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้โดยการนำเรื่องทั้งหมดนี้เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการแทนที่จะมีการพูดแล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครขณะที่ด้านกระทรวงกลาโหมของจีนก็ออกมาตอบโต้แล้วก็บอกว่าฟิลิปปินส์เองจำเป็นต้องยุติการกระทำที่ยั่วยุหรือว่าการแสดงความคิดเห็นที่นำไปสู่ความขัดแย้งเช่นเดียวกันค่ะความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานั้นก็ดูว่าจะคุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในตลาดของเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าตลาดชิปนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นรัฐบาลจีนได้กำหนดแนวทางปฏิบัติใหม่นะครับให้เซฟเวอร์เครือข่ายเซฟเวอร์และคอมพิวเตอร์ทั้งหมดของรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมคือหน่วยงานรัฐทั้งหมดนั้นจะต้องทยอยนำเอาไมโครโปรเซสเซอร์ของค่าย Intel และ AMD ซึ่งเป็นสัญชาติของสหรัฐอเมริกาออกจากหน่วยงานรัฐทั้งหมดฮะคือคอมพิวเตอร์ที่ใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel กับ AMD นั้นจะต้องไม่อยู่ในระบบงานราชการของจีนหลังจากนี้ครับแนวปฏิบัติว่าด้วยการจัดซื้อนี้กำหนดให้หน่วยงานต่างๆของรัฐพิจารณาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่จีนผลิตขึ้นเองในประเทศนะครับมากกว่าระบบปฏิบัติการของ Windows Microsoft หรือซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลที่ผลิตโดยต่างชาติหน่วยงานรัฐที่สูงกว่าระดับเมืองนะครับขึ้นไปยังได้รับคำสั่งให้เพิ่มเกณฑ์การพิจารณาโปรเซสเซอร์และระบบปฏิบัติการที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือในกระบวนการของการจัดซื้อเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมากระทรวงอุตสาหกรรมของจีนยังได้ออกประกาศที่มีการระบุชื่อ CPU และระบบปฏิบัติการและฐานข้อมูลแบบศูนย์รวมที่ผ่านการรับรองแล้วว่าปลอดภัยและน่าเชื่อถือโดยมีผลภายในระยะเวลา3 ปีหลังจากที่มีการเผยแพร่ประกาศทั้งหมดล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ของจีนทั้งสิ้นตามการตรวจสอบของรอยเตอร์สำนักงานสารสนเทศแห่งสภารัฐกิจจีนนะครับยังไม่ได้ออกมาตอบข้อสักถามของผู้สื่อข่าวในประเด็นนี้ขณะที่ทาง Intel และ AMD ก็ยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกกฎหมายเนี่ยครับเกี่ยวกับชิปเพื่อมุ่งส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ภายในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาทั้งจีนและไต้หวันและยังออกมาเรื่องของมาตรการอุดหนุนทางการเงินให้แก่ผู้ผลิตชิประดับก้าวหน้าอีกด้วยแล้วก็ที่ผ่านมานั้นก็พยายามที่จะกีดกันเนี่ยครับไม่ให้พันธมิตรของสหรัฐนั้นขายอุปกรณ์ต่างๆในการผลิตชิปเนี่ยครับให้กับทางด้านบริษัทของจีนด้วยครับยังอยู่ที่ประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรเนี่ยนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลจากกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าณวันนี้เองเนี่ยญี่ปุ่นคือประเทศที่มีการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเกินกว่า1 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมกราคมนะคะถือว่าเป็นผู้ที่ถือครองตราสารหนี้ต่างประเทศของสหรัฐรายใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 2019 หลังจากที่จีนมีการเทขายออกไปเพื่อลดความเสี่ยงรายงานชิ้นนี้เปิดเผยว่านักลงทุนมีการสะสมพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพิ่มขึ้นหลังจากที่ญี่ปุ่นเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐมาต่อเนื่องนับตั้งแต่สิงหาคมปีที่ผ่านมาและความเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นนี้สวนทางกับผู้ถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอย่างเช่นจีนหรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะที่จากการรายงานบอกว่าเริ่มลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐลงไปเรื่อยๆผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นแบบนี้จากการที่จีนเดินหน้าในการลดสัดส่วนการถือครองหนี้สหรัฐในทุนสำรองระหว่างประเทศโดยรวมไปถึงเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์รัฐบาลหรือว่าต่างประเทศของตัวเองจีนพยายามลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์ขณะเดียวกันเป็นการส่งเสริมให้ใช้เงินหยวนในการค้าระหว่างประเทศค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ